สวัสดีครับวันนี้พญพจน์เนาะของท้องพูนอีสานออนไลน์นั่นแหละมาตำบักฮุงสู้กินมาเนี่ยใส่ทั้งพริกดิบพริกแห้งเอาแบบเผ็ดๆด้วยเนาะพี่น้องนี่พูดทั้งหลังนี่เองเลยเจ้เอาแบบสะใจเลยบักพริกกินได้แห้งนี่เผ็ดคักเลยนี่พี่น้องเดี๋ยวใส่เส้นบักฮุงไปยังไงเพราะให้มันกระเด็นนี่มาตำบักฮุงกุ้งทั้งสดทั้งลวกทั้งปลาหมึกตำทะเลอะไรมือเนี่ยลงทะเลบ้างด้วยจะเป็นยังไงเอาแบบจับเปียดเลยมือเนี่ยให้ปนลงมือเองมาต้องแหลกคักหรอกแหลกคักไรมันมาแสบเดี๋ยวอันต่อไปก็ทีใส่ทั่วเนาะทั่วฝักยาวทั่วฝักยาวแบบสดเลยสดแล้ว สดแล้วสดแล้วจากนิ่มของมันนิ่มสดแล้วมันน่ะนี่ครับทำให้มันแตกสักหน่อยก็ยำยากนี่นะพริกหลายๆรสวันนี้ก็จะใส่ตำสั่วเนาะสั่วทะเลมือเนี่ยตำสั่วทะเลเดี๋ยวเอาบักฮุงกันฮุงกับใส่กันไว้ก็บักพริกนี่นะสะกันไว้เลยให้เส้นบักฮุงไปทั้งบักพริกนะมาล้างมือพี่น้องมันนี่อุ้ยคอยควันตอนหุ้งยุ้นผักกับบักจิบหวานไว้อย่างจะใส่ตู้เย็นไว้จะหลายมือแล้วมันแข็งเลยจังไรพวกเดี๋ยวลองมึงข้าวเลยซ้ำนี่น่ะเก็บยาเก็บไว้อันนี้ก็ดีโอ้ยมันใส่ตอนหุ้งก่อนเนาะใส่บักเขียเคี้ยก่อนเดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆมั่วกันไปนี่แหละครับเดี๋ยวก็เรียบร้อยที่เขาน่ะนี่ใส่ไปรดวันนี้ที่รีดตองยังหลายดอกผมเห็นแบบจัดรวดนี่โอเคเทียดสัดลงไปหน่วยใหญ่ๆกับมีหน่วยหน่อยกับมีเดี๋ยวตัดกันแบบเต็มที่หรอกมั้ยอย่าพูดว้านลงไปอีกนั่นนะโอเคเฮียโอ้อันนี้ก็นะเดี๋ยวบักนาวก่อนนะมะเขือเอาไปแล้วหนึ่งน้ากับบีบจวกจังหน่อยโอเคทำทะเลสั่วทะเลมันต้องออกเปรี้ยวจังหน่อยนะให้เปียงไปน้ำค่อยสิหอมนี่แหละน้ำโอ้น้ำลายอะไรนะพี่น้องเอ้ยปาดบักนาวลงไปมันมีน้ำมะขามเปียกอยู่เดี๋ยวมันเนี่ยใส่ปลาแดกมันพี่น้องนี่ปลาแดกเฮ็ดเองนี่ปลาแดกไม่หน่อยฝากมาให้ที่บ้านเฮ็ดเองไปลงไปสำนีก่อนเดี๋ยวมันจีเค็มเดี๋ยวก็ใส่ผงชูรสหรือผงนวลล่ะจังน้อยเนาะโอเคตอนแรกกระเทียมใส่ลงไปเลยเด้อน้ำตาลเนาะบัดเนี่ยน้ำตาลทรายพูดหลวงพ่อนะพ่อหลวงพ่อวันนี้ก็เติมความเปรี้ยวหวานก็คือน้ำขามนี่เสียไปโอ้ใส่ตอนน้ำไปน้ำจังเลยตอนนี้ก็นะเดี๋ยวจังไหนเขามาซีอีกทีหนึ่งอันนี้ก็น้ำปลาขวดนี่ท่านเจ๊โอเค
ขียขวดนี่พอใส่ขนมเส้นเข้าไปมันก็สิจืดเนาะ อืม อ่ะ จัดไปก่อน ปลาพี่มาพี่น้องมันสุนัวเลยบัดนะตำสัวทะเลจานนี้ไงสู้กิน ผักนี่ โอ้หอมพี่น้องเลยเอาขนมเส้นลงแล้วบัดเนี่ยนี่ขนมเส้นอยากน้อยๆซื้อมากะทิว่าต้องหลายประเด็นเนาะ จับหนึ่งด้วย นี่นะ ใหญ่เนี่ย ปิดมือกินก่อนตำตัวเอาอันนั่นใส่บ่ยายไอ้อีหยังก็เม็ดอีหยังก็เม็ดอีหยังก็ล่ะ เลย เม็ดผักเกษตรใหญ่นะเขาเอิ้นอีหยังก็ เม็ดมะเขือทิ้นมันบอก บ่เม็ดอีหยังนั่นน่ะอีหยังอ่ะสตอโอ้เอิ้นสตอบ่ถูกนี่ครับนี่ทะเลนี่ลวกก่อนล้างแล้วก็ลวกเลยครับเนี่ยปลาหมึกกับกุ้งนี่ครับลวกปลาหมึกกับกุ้งลงไปเลยนี่ครับ ใส่น้ำบอก อันนี้ก็เอาจับไปดูนี่ทั้งกุ้งสดกุ้งสดกับล่างอย่างดีเลยครับเนี่ยล่างน้ำเกลือล่างอย่างออกนี่ครับตำกุ้งสดตำทั้งปลาหมึกลวกทั้งกุ้งลวกนะครับหยวกลงไปมันซีมดอกเดี๋ยวค่อยซีม ก็ผักใส่น้ำบอก เดี๋ยวใจเย็นครับต้องหยวกแห้งดอกกุ้งมันสิบแหลกเดี๋ยวซีมมันกันมาเนี่ยเดี๋ยวนะซีมมาเนี่ยเอาซ่อมนี่ได้แล้วซ่อมพี่น้องพี่มึงรสชาติหวานๆออกเนี่ยโอเคขาดประเดี๋ยวอยู่ครับเพราะว่าน้ำจีนมันนั่น ดูดเอาน้ มันดูดเอาน้ำนี่ก็เลยขาดให้บางว่าหนึ่งโอเคละจากก็ไม่ต้องใส่ละเพราะว่าเดี๋ยวสิทำให้ปุ่งมันนั่นเดี๋ยวส่งเอานี่ตำทะเลพี่น้องเลยโอ้ตำซั่วทะเลเอาหอมเอาขี้ฝรั่งใส่จังหน่อยหอมโอ้หอมขี้ฝรั่งก็ได้เดือดใส่รสลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานเด็ดกินต้องพี่น้องตำทะเลซั่วทะเลไอ้ขนมจีนหย่อนหลายคนนี่อันเนี้ยพอดีละตักใส่จานเลยตักใส่ถาดนี่ปุ๊บนี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดได้อบัดเนี่ยโขกบักใหญ่รส
นี่พี่น้องตใส่ถาดเนาะ ำสั่วทะเลกุ้งเดี๋ยวที่พอเห็นกุ้งเดี๋ยวว่าเว้ยตัวกันต้นนี่มานี่ครับทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกนี่ปลาหมึกเนื้อเน้นๆครับกุ้งนี่ครับทั้งกุ้งสดทั้งกุ้งลวกเดี๋ยวไล่พี่น้องยังน้อยกันนี่ครับ เรียบร้อยครับตำสั่วมะฮุงทะเลครับนี่พี่น้องเอ้ยไว้พ้นตำสั่วทะเลสู้กินแซ่บๆสุดยอดเลยมือเนี่ยจับมากินน้ำกันพี่น้องมาเนี่ยตำสั่วทะเลโอเคมาดีพี่น้องนี่พญพลมาตำสั่วทะเลแต่ว่าสู้พี่น้องกินอยู่กับพี่น้องจังหน่อยมื้อเนี่ยวันนี้ก็เลยมากินได้อบัดนี้พี่น้องมีหอดมึงรู้บ่น่ะมีหอดผักกระถินใหญ่สตอเนี่ยย่างก่อนสุดยอดนี่หอดกุ้งกุ้งดิบ กุ้งสดก็มีกุ้งลวกก็มีพี่น้องปลาหมึกก็มีผักกระไรผักกาดหินน่ะวาซาบิประเทศไทยครับสั่วทะเลมันกันพี่น้องมากินน้ำกันเอามันโอเคหลวกพัสดุงจับน้องมากินกันสะดุ้งนะสะดุ้งน้ำห้อนว่ะยังพูดอื่นได้อีกอย่างนึงเดี๋ยวยังพูดมานั่งกินน้ำยังพูดเขามานั่งกินน้ำกันแหมมันทั้งห่างป๊อดจะแสบเนี่ยโทษอย่าเพิ่งน้องเห็นน้ำกันแล้วผมนะน้ำมันเนี่ยสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องมากินตำส่วนน้ำกันเด้อมื้อเนี่ยคนอยู่ในพุ่นกุ้งกินตำส่วนส่วนทะเลบ่สวยง่ายมันเนาะแต่ว่าของจานแน่นอนเนาะก็ผักกาดที่แน่นอนจริงๆเนี่ยนี่ใส่สตอผมเนาะโอ้ใส่สตอเดี๋ยวซิ้นสตอกันหมดแล้วอยากใส่มือครับนัดมือนี่ไงเดี๋ยวร้องกุ้งคนหนึ่งร้องกุ้งบอกไปอ่ะเลยร้องกุ้งสดพี่น้องร้องกุ้งสดลงมาต้องหวานทำไมสวยง่ายหวานแล้วบ่หวานพี่น้องคุณดอกแล้วการเดียวน่ะซื้อมาเห็ดกินมึงได้พี่น้องเลยไอ้กุ้งตัวบางอย่างเลยเนี่ยผักกาดหินเนี่ยกินแบบน้ำสั่วทะเลแล้วขนมเส้นอย่างงุ่นเนาะนี่พี่น้องนะ
น้ำน้ำเปียกนะครับน้ำผมไม่น้ำผมไม่ทั้งเปียกยังถามว่ากินจังคุณไม่เห็นโอ้นี่ไงกุ้ง หวานหวาน ยอดวันนี้เอาประกาศอันนี้อากาศดอกเนาะอากาศดอกไหนกินแซ่บอย่างนี่กรอบเลยกินหยวดพี่น้องมึงอะไรพี่น้อง กินยำพื้นนี่เหลือกงานไอ้พูดเหลือกงานมาครับก่อนน้ำก่อนผมเขียนว่าเป็นนี่เป็น ตำ แบบ ก้อนไม่หมดเอาลูกเป็ดออก โอ้ปลาหมึกครับปลาหมึกกระหวานเนาะกุ้งกระหวานปลาหมึกกระหวานนี่สดๆน้ำหลวกทำยังไงกับกุ้งโอ้ซิมกุ้งสวยมึงดูแนวปลากับพวกนั้นเนาะหวานครับ ถึงก่อนโอ้ฝักกรอบดีกรอบดีครับพี่น้องเนี่ยทำยังไงปล่อยตรงกันนี่เพิ่นตำกินนี่เพิ่นมึงอ่ะจะเป็นตำกินก็แซ่บ อืม ของตำกินก็แซ่บเหมือนกันเหรอมันเต้ แบบเพื่อนจะกินบ้างพี่น้องปลาหมึกกับกุ้งแบบด้วยนะแบบ มันคืออะไร เลือดพี่น้องตำส่วนทะเลแบบ เก็บที่กันกัน
ปรุงสดหวานหวานโอ้แน่นอน ทางห้อง พักตัวละหลายเดี๋ยวจะกุ้งกับปลาหมึกก่อนกุ้งตัวใหญ่ครับ อืม ตัวอะไรละกุ้ง เดี๋ยวรอใส่ป่ะ จับสร้างเลยก่อน โอ้ครับสุดยอดนะเอาเส้นยังห้องโอ้ครับโอ้เผ็ดกว่าพริกนะโอเคปุ่มตัวกันยังบ่ยังจนเนาะเอา ยังอยู่กุ้งผงสด โอเคพี่น้องโอ้ยอิ่มละจับเผ็ดโอ้ยเนี่ยพูดนั่งกินโอเค โอ้ยเผ็ดก็หน่อย มันจะมากกว่าเผ็ด เนี่ยพูดเหมือนเอาคักก่อนเอาแค่นี้ก็น่าหันเนี่ยพูด หวัดดีพันก่อน สวัสดีค่ะ โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย